เรามาดูข้อ21นะครับเขาบอกว่าโรงพิมพ์แห่งหนึ่งเนี่ยมีเครื่องพิมพ์สำหรับนามบัตรอยู่2เครื่องแรกเนี่ยพิมพ์นามบัตรได้นาทีละ75แผ่นหรือ75แผ่นต่อนาทีนั่นเองเครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยนาทีละ115แผ่นอันนี้คือเครื่องพิมพ์ที่1นะนาทีละ75แผ่นทำความเข้าใจแต่มีนามบัตรสะสมไว้ 2,600 แผ่นครับมีนามบัตรสะสมไว้ 2,600 แผ่นก่อนที่เครื่องพิมพ์เครื่องที่2จะเริ่มทำงานน้องๆครับจะมาเท่ากับจำนวนนามบัตรที่พิมพ์ได้ในเครื่องพิมพ์ที่2เครื่องพิมพ์ที่2มันใหญ่กว่าเครื่องแรกหรือว่าอย่างไรคือความเร็วมันเยอะกว่านี่คือเครื่องพิมพ์ที่2ครับเครื่องหมายเท่ากับนี้คือเราจะตั้งสมการว่านามบัตรที่เราได้เนี่ยทั้งหมดมันเท่ากันตรงนี้นาทีละ75แผ่นตรงนี้นาทีละ115แผ่นนาทีละ115แผ่นทำความเข้าใจนะเขาถามว่าเครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยต้องพิมพ์นามบัตรนะครับนานเท่าใดนามบัตรของจากทั้ง2เครื่องเนี่ยจึงเท่ากันโดยเครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อเครื่องพิมพ์แรกเนี่ยมีนามบัตรสะสมแล้ว 2,600 แผ่นเพราะฉะนั้นครูสมมุติให้เครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยพิมพ์นานx นาทีเครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยพิมพ์นาน x นาทีคือในระหว่างที่เครื่องที่2พิมพ์เนี่ยเครื่องพิมพ์เครื่องแรกก็ยังพิมพ์อยู่นะแต่ช้ากว่านะอันนี้เครื่องพิมพ์เครื่องแรกอันนี้เครื่องพิมพ์เครื่องที่2เครื่องพิมพ์ที่2มันเร็วเครื่องพิมพ์ที่3แรกนี่มันช้าเนี่ยมันพิมพ์ช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยพิมพ์ x นาทีเครื่องพิมพ์แรกยังพิมพ์อีก x นาทีเช่นกันพิมพ์อีก x นาทีสมการข้อนี้จะเป็นอย่างนี้ครับน้องครับเนื่องจากเครื่องพิมพ์แรกเนี่ยมีนามบัตรสะสมแล้ว 2,600 แผ่นแต่พิมพ์อีก x นาทีหนึ่ง75แผ่นแล้วพิมพ์อีก x นาทีก็จะกลายเป็น 75x 2,600 แผ่นบวก 75x 2,600 แผ่นบวก 75x นะครับแล้วจับมาเท่ากับ115แผ่นคูณ x เพราะว่าเครื่องพิมพ์ที่2เนี่ยนาทีหนึ่งได้115แผ่นจำนวน x นาทีก็คูณ x เข้าไปนี่คือสมการครับเราก็แก้หาค่า x นะครับย้ายข้างครับ 2,600 เท่ากับ 115x ลบด้วย 75x ลบกันแล้วได้ 40x ทำความเข้าใจ 2,600 เท่ากับ 40x ย้าย40ไปหารมันก็จะกลายเป็น 2,600 หารด้วย40เท่ากับ x ตัดทอน4 1 4 4 6 24ครับ26ลบ24เหลือ2 4 5 20 x เท่ากับ65ทำความเข้าใจครับ x เท่ากับ65แสดงว่านับตั้งแต่เวลาที่เครื่องพิมพ์เครื่องที่2เริ่มทำงานนานเท่าไหร่นามบัตรที่พิมพ์จากทั้ง2เครื่องจึงเท่ากันคำตอบข้อนี้ตอบ65นาทีครับไม่เชื่อลองแทนค่าดู
เครื่องพิมพ์แรกพิมพ์อีก65นาทีไปรวมกับที่สะสมแล้วเท่ากับเครื่องพิมพ์ที่2พิมพ์65นาทีลองแทนค่าดูมันจะได้สมการที่เป็นจริงนะครับใครอยากถามเพิ่มเติมข้อ21ยกมือครับต่อไปข้อ22ทำความเข้าใจในข้อ22นะครับในการเรียรายเงินเพื่อการกุศลของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งปรากฏว่าอัตราส่วนของจำนวนเงินที่เรียรายได้ของพนักงานชายทั้งหมดต่อพนักงานหญิงทั้งหมดเป็น3:4ถ้าจำนวนเงินที่เรียรายได้ของพนักงานชายเป็น780นะครับแล้วจำนวนเงินเฉลี่ยที่เรียรายได้ของพนักงานหญิงคนหนึ่งเท่ากับ40 บาทจงหาว่าบริษัทนี้มีพนักงานหญิงกี่คนให้พนักงานหญิง x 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 คนน้องครับโดยพนักงานหญิงเนี่ยคนละ40 บาทพนักงานหญิงคนละ40 บาทถ้า2คนก็40คูณ2ถ้า3คนก็40คูณ3ถ้า4คนก็40คูณ4เพราะฉะนั้นถ้า x คนก็จะเป็นเงินเก่งมากครับ40คูณ x บาทน้องๆครับสมการข้อนี้จะเป็นอย่างนี้ครับอัตราส่วนของเงินพนักงานชายต่อเงินพนักงานหญิงเป็น3:4พนักงานชายเป็น780ต่อพนักงานหญิงก็คือ 40x จะมาเท่าอัตราส่วน3:4นี่คือชายต่อหญิงครับเงินที่ได้จากพนักงานชายต่อเงินที่ได้จากพนักงานหญิงเป็นอัตราส่วน3:4ทำความเข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจถามแล้วเราก็จากการคูณไขว้เพื่อให้ x เนี่ยขึ้นมามันก็จะกลายเป็น780คูณ4เท่ากับ3คูณด้วย 40x ทำความเข้าใจ3คูณ 40x ได้ 120x 780คูณ4ส่วนด้วย 120x 120ครับเท่ากับ x ทำความเข้าใจตรงนี้ก็ตัดทอน414 432 313 326 368 x เท่ากับ26 x เท่ากับ26น้องๆครับจงหาว่าบริษัทนี้มีพนักงานหญิงกี่คนคำตอบข้อนี้ก็คือ26คนครับใครจะถามข้อนี้เชิญนะครับต่อไปเราจะดูแนวข้อสอบช้อยนะครับข้อที่1ลองดูในหน้าที่69หน้าที่69ข้อ1ลองดูครับแก้สมการแก้สมการทำความเข้าใจนะครับข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้สมบัติการแจกแจงครับแจกแจงเข้าไปเอา3แจกแจงเข้าไปตัวนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น 3x ลบ 3x ลบ 3บวก 2x ลบ 10เท่ากับ 7x บวก 77ใครไม่เข้าใจถามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ 3x บวก 2x ได้ 5x
5x ลบ13มีค่าเท่ากับ 7x บวก77ทำความเข้าใจย้าย 7x ไปทางซ้ายครับใครไม่เข้าใจถามนะครับย้าย 7x ไปทางซ้ายมันจะกลายเป็น 5x ลบด้วย 7x แล้วย้ายลบ13ไปทางขวาเป็นบวก13 77บวก13ได้90ลบ 2x เท่ากับ90หารด้วยลบ2ทั้งซ้ายและขวาตัดทอน x เท่ากับลบ45 x เท่ากับลบ45 x เท่ากับลบ45ทำความเข้าใจครับข้อ 1จึงตอบงองูเรียบร้อยใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับข้อแรกต่อไปข้อที่2นะครับลองแก้ดูหาคอนอของตัวส่วนมีส่วน3ส่วน6ส่วน4เนาะในข้อที่2ต้องหาคอนอครับแล้วก็เอาคอนอเนี่ยไปคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับในข้อที่2เศษ1ส่วน3คูณด้วย x ลบ3ลบเศษ5ส่วน6คูณด้วย x ลบ6เท่ากับเศษ3ส่วน4คูณด้วย x ลบ8เศษ3ส่วน4คูณด้วย x ลบ8ทำความเข้าใจน้องๆครับตัวส่วนเนี่ยคือ3คือ6แล้วก็คือ4คอรนอของ3ตัวเนี้ยมันก็จะคือ12นะครับแล้วก็12เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างของสมการแล้วก็แจกแจงเข้าไป12คูณทางซ้ายตัวนี้ครับนี่คือทางซ้ายของสมการทำความเข้าใจ12คูณทางขวาตัวนี้คือทางขวาครับ12คูณทางขวาทำความเข้าใจนะครับเท่านี้นะครับน้องๆครับเราไม่สามารถเอา3นี้กับ12มาตัดกันได้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้เครื่องหมายลบเราจึงต้องใช้สมบัติการแจกแจงเอา12แจกแจงเข้าไปเอา12แจกแจงเข้าไปถามได้นะ12คูณพจน์ที่1นี่คือพจน์ที่1ครับ12คูณพจน์ที่2นี่คือพจน์ที่2ครับทำความเข้าใจน้องครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้แม่4ตัดทอนได้4 1 4 4 3 2 3 3 9คูณด้วย x ลบ8ทำความเข้าใจตรงนี้เราก็ใช้แม่3ครับตัดได้แล้ว3 1 3 3 4 2 4คูณ1ได้4มันจะกลายเป็น4คูณด้วย x ลบ3ครับแล้วตัวนี้ครับ6 1 6 6 2 2มันจะกลายเป็นลบ10คูณด้วย x ลบ6ลบ10คูณด้วย x ลบ6มีค่าเท่ากับ 9x ลบ72ทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับต่อไปเราก็แจกแจงเลยครับเอา4เนี่ยแจกแจงเข้าไปกลายเป็น 4x ลบด้วย12ตัวนี้ก็แจกแจงเข้าไปครับกลายเป็นลบ10x บวก60มีค่าเท่ากับ 9x ลบด้วย72ครับมีใครไม่เข้าใจถามนะครับ
4x ลบด้วย 10x มันจะกลายเป็นลบ 6x แล้วก็ย้าย 9x ไปทางซ้ายครับทำความเข้าใจน้องครับลบ12บวก60ได้48พอได้48เสร็จย้ายไปทางซ้ายเป็นลบ48มันก็จะกลายเป็นลบ 15x มีค่าเท่ากับลบ120หารด้วยลบ15ทั้งซ้ายและขวาครับ x จึงเท่ากับ8ครับเพราะฉะนั้น x บวกด้วย45นะครับจึงเท่ากับ8บวกด้วย45นะครับได้เท่าไหร่50อะไรน้อง53ไม่มีคำตอบครับขอตอบเป็นจอจานตอบ53ครับ